สวัสดีทักทายนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจุก is my own life นะครับวันนี้ก็มีภาพอะไรมาฝากกันนะเป็นภาพวิดีโอนะครับผมนะฮะก็มีเวลาว่างๆนะครับก็แวบๆไปนะฮะที่น้ำตกแม่พูดนะครับไปดูกันเลยนะครับสวัสดีครับต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่จุด is my own life นะครับทาง YouTube Channel นะครับวันนี้มากันที่น้ำตกแม่พูนนะครับหลังจากฝนตกไปหลายวันนะครับน้ำแดงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาชมบรรยากาศนะครับหลังจากฝนตกไปหลายวันนะครับวันนี้ก็เริ่มมีแสงแดดนะครับฝนฟ้าก็เริ่มจางลงไปนะฮะไปดูกันซิว่าเป็นอย่างไรสภาพน้ำที่มีอยู่ในตอนนี้ไม้กันสั่นไม่มีนะครับมีแต่ขาสั่นครับน้ำใสเย็นเจี๊ยบครับอยู่ที่น้ำตกแม่พูนมีทุกคนมามาดูน้ำตกแม่พูนอำเภอละแปลจังหวัดอุตรดิตถ์